สำหรับคนจบใหม่เท่าไหร่รายได้ผมเล่นวันละ 2-3 ที่สัปดาห์ละ7 วันก็น่าจะมี 4-5 หมื่นเฮ้ยอันนี้อยู่ได้นะอยู่ได้นะพอคุณได้เป็นแบ็กอัพให้ศิลปินค่าตัวประมาณเท่าไหร่ผมว่าขึ้นอยู่กับเรทครับเอาแบบพีคๆเลยวันนี้ผมรับ4 งาน4จ็อบ 80,000ได้มั้ง85,000มาต่อวันเหรอเสือร้องไห้แนะแนวอาชีพนักดนตรีนะครับหลายๆท่านอาจจะงงว่าผู้ต้องหาเหล่านี้ที่ไม่เหมือนแต่ใช่เลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนแนะนำแก๊งพวกเราก่อนอันนี้คือแก๊งอะไรครับหนึ่งเรา คบกันดีๆมาดีๆเบาๆครับชอบเดี๋ยวมาเป็นทีมพร้อมเพียงมากเฮ้ยเหมือนจะซ้อมกันมาเฮ้ยนับ1 2 3นะแต่ถึงเวลาไม่ตรงกันเลยนักดนตรีจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ยเขาได้มาเป็นส่วนแจ๊สเขาได้เป็นส่วนแจ๊สโตกินต้องขึ้นซับไตเติ้ลใหญ่ๆนะแนะนำตัวต่อเลยดีกว่าครับแต่ละคนชื่ออะไรตำแหน่งอะไรบ้างก็เอมครับเล่นเปียโนครับแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ร้องเพลงครับผมอ๋อโอ้โหทำหลายอย่างกลัวใช่ครับสวัสดีครับอ๋องครับโปรดิวเซอร์ดัมเมอร์ทุกอย่างเลยครับเพชรครับผมเป็นมือกลองครับแรปได้นิดหน่อยเฮ้ยยังเพชรนะผมมีอัลบั้มเขานะผมซื้ออัลบั้มเขานะยังเพชรอ่ะพี่ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาแพงก่อนที่คุณซื้อราคาขึ้นอยู่กับความเมาเยอะก็ถูกหน่อยเมาน้อยก็วันนั้นมึงต้องเมาเยอะที่จะตอบได้แพงอย่างวะตรงกลางครับกีตาร์ครับเมนเต้นครับเมนเต้นโจดิชอบเมนเต้นยุขึ้นง่ายด้วยสวัสดีครับชื่อปื้มครับมือเบสครับผมมือเบสเหรอใช่เขาเล่นเบสฟาวเดอร์แล้วเมื่อกี้ไม่นั่งกองผมมั่วเครื่องพี่คือเล่นได้หลายเครื่องแก๊งนี้เขาสวิงสวายหลายตำแหน่งเฮ้ยคุณเล่นแต่ละคนนี่คุณเล่นให้หลายวงนะคุณเล่นได้ใครบ้างมาสายโดนทิ้งมาสายครับตรงนี้สปอตไลท์จับครับตรงนี้เชิญกะหักเลยเล่นกีตาร์แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับเฮ้ยคุณวงตัวเองด้วยนี่ชื่อมีวงชื่อเฮดมันเดย์ครับพี่ออลลี่มันเดย์ดังไว้ก่อนแล้วก็วงพี่น้องพูดโดยไอทีออลลี่มันเดย์ด้วยขึ้นหน้าถามดิคุณผมจัดการได้เองผมเป็นคนลงจัดการเลยกินได้เรื่อยๆนะสั่งมาเรื่อยๆอะไรอ่ะนั้นน่ะสายหวานหรือเปล่าเซตบ็อกที่พี่เขาสั่งมาใช่ครับผมสั่งเองเอางี้คือสั่งเผื่อนี่ด้วยแกงนี่ด้วยเป็นพวกขนมเกี่ยวกับพวกชาเขียวเอาฝั่งนี้สายหวานไหมโอ้ยสายหวานเลยครับหวานไหมถ้ากี่โมงเริ่มหวานละตอนนี้หวานไหมหวานเลยต้องการของหวานเจี๊ยบเลยไหนข้างหลังนู่นน่ะหวานจัดครับขอลองไอ้กลมๆวันนั้นหน่อยได้ไหมเอาเลยครับขอลองกลมๆหน่อยของดีกลมของดีคือประเด็นวันนี้จะหาคนที่มีความรู้อยู่ในสายอาชีพของนักดนตรีในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าคือพวกพี่อ่ะเป็นนักดนตรีก็จริงแต่ว่าเราเล่นดนตรีกลางคืนกันเมื่อแบบ10 กว่าปีเกือบ20 ปีที่แล้วเหมือนแบบตั้งแต่สมัยที่เล่นวันหนึ่ง500 บาทแล้วเราไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับสายอาชีพนี้บ้างแล้วก็ถ้ามีน้องๆที่เขาดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยอยากเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยจะแนะนำอะไรเขาแป๊บคำถามแรกก่อนคุณเล่นตอนแรก500เลยเหรอเอาไม่ยังไม่ถึงผมว่าจำได้ว่าที่บิ๊กบาร์ตอนนั้นได้คนละ400ไม่ถึงด้วยเหรอครับเดี๋ยวนะเขาบอกไม่ถึงด้วยเหรอเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่อยากรู้อ่ะบิ๊กบาร์ปัจจุบันกันคุณบิ๊กบาร์ปัจจุบันได้800บางวงก็ได้900ครับเอาโอ้ยดีขึ้นเยอะกว่าสมัยแล้วนี่เยอะนะต่อชั่วโมงอ่ะพี่หรือว่าโชคดีที่เกิดเร็วนี่งั้นถามก่อนตอนนี้ใครเป็นนักดนตรีที่เล่นกลางคืนบ้างมีผมบ้างผมเล่นบ้างเอาทางนี้ก่อนทางนี้บิ๊กบาร์นะบิ๊กบาร์คือเราประมาณสัก800 900เดี๋ยวเราไปถึงประเด็นเดี๋ยวไปสวัสดิการทีหลังฝั่งนี้ครับเล่นที่ไหนบ้างผมเล่นที่แอทเทีย13บูบาครับเอาอันนี้ได้1,100อันนี้ต่ออะไรอ่ะก็ต่อวันหนึ่งก็มีเล่น2เบรกครับเบรกละ45 นาทีอะไรครับก็คือ2เบรก 1,000 ชั่วโมงครึ่งใช่ครับแล้วถ้าเป็นนักดนตรีตัวท็อปตอนนี้เขาควรจะได้ประมาณกันเท่าไหร่มีไหมหรือว่านี่ก็สุดแล้วเล่นผับนะเล่นผับผมแล้วแต่แนวถ้าแจ๊สก็จะได้เยอะกว่าชาวบ้านใช่ครับอ๋อเหรอจริงเหรอผมเคยได้แบบเยอะสุดเลยนะเล่นที่โรงแรมจำชื่อโรงแรมไม่ได้แต่ได้ 3,700 จำราคาได้แม่นเลยถ้าใครได้ดูเทปที่เราไปดู ETC จำได้ไหมที่เป็นพี่โซ่เขาเล่นกันแต่ว่าพอพวกเล่นแจ๊สสมัยก่อนอะเล่นได้เงินน้อยนะเพราะส่วนมากจะมีอยากเล่นอันนั้นต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าเล่นของต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ300ใช่ไหมเคยเล่นต่างจังหวัดกันไหมเคยแต่ได้เท่าไหร่ตอนนั้นเหมือนจะได้เท่าเดิมเลย300เหรอจังหวัดภาคเหนือแห่งหนึ่งคือจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าถามถึง average ละกันค่าเฉลี่ยของการเล่นดนตรีกลางคืนตัวนี้มันคือกี่บาทประมาณ700ถึง 2,000 วะโดยประมาณ3เบรกเลนกว้างๆแต่ว่าถ้าเลนที่สูงขึ้นก็จะเป็นดนตรีที่เป็นแจ๊สอยู่ในโรงแรมโอเคครับ
ร้านเหล้าธรรมดาก็จะไม่ได้เป็นเรทหลักพัน เท่าที่เคยได้ยินมาคืนนึงเล่นน้อยสุดตอนนี้ในกรุงเทพกี่บาท น้อยสุด 300-400ไหม300-400มี พี่เคยมีอีกเหรอ แต่พุทธมณฑลเหรอ น่าจะมี 500เขารับงานเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะต้องวิ่งหลายร้านหน่อย แล้วสวัสดิการล่ะ แต่ละโซนต่างกันไหมอย่างเช่นว่าอย่างเมื่อก่อนพวกพี่เล่นกันเนี่ยได้กะเพราจานนึงได้เครื่องดื่มขวดนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ ผมว่าน่าจะแล้วแต่ร้านป่ะครับบางร้านก็มีให้ข้าวให้น้ำให้น้ำ ให้ทานเขาเนี่ยแล้วก็โปรยตังค์300 เอาไป เหมือนละมั่งหรืออะไรแบบนั้น แล้วคุณรู้จักกันยังไงอ่ะถึงเป็นเพื่อนกันได้อ่ะ ก็ร้านเหล้าเนี่ย ไม่มีอะไรพิเศษ ตามความเมา เล่นอยู่ร้านเดียวกัน หรือว่ากินเหล้าอยู่ร้านเดียวกัน คือพวกผมเนี่ยเบสิกแล้วจะเป็นคนที่เรียนแจ๊สมาครับ ถึงจะคนละมอแต่ว่าก็เป็นแบบ แต่ในประเทศนี้ที่เรียนแจ๊สมันน้อย มันมีประมาณ 3-4-5 ที่ ส่วนใหญ่จะรู้จักกันหมด ส่วนใหญ่ออกมาทำงานก็จะเจอกันตอนทำงานหมด เดี๋ยวนะครับ เรียนแจ๊สกันเหรอครับ ใช่ครับ สายตาพี่อาจจะดูเหยียดนะครับ พวกนี้เขานักดนตรีแจ๊สคุณ เก่งนะ ฟังเพลงเขาอ่ะแจ๊สมากเลยครับ ผมไม่เรียนครับพี่ผมไม่เรียน ไม่ได้เรียนสายดนตรี เรียนสายดนตรีครับแต่ไม่เรียนแจ๊สครับ อันนี้เอกอะไรนะฮะ เชิงพาณิชย์ครับเชิงพาณิชย์ก็คือแบบว่า commercial music อะไรอย่างเงี้ยพี่ ดูมีภูมิฐานดูมีภูมิฐาน เข้มอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เริ่มต้นก่อนที่จะอยู่เนี่ยเป็นพวกเราในวันเนี้ยอะไรเป็นสิ่งดลใจว่าแบบเฮ้ยผมอยากแบบทำงานด้านดนตรีอ่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วครับ โอ้โหเศร้าวะ เขาให้มาแนะนำเด็กไอ้สัสเด็กถอนตัวหมดแล้ว ตัวนี้ผู้ปกครองดูอยู่คือแบบเนี่ยแม่บอกเขาเห็นไหมอาชีพนักดนตรีมันไม่ดีมันไม่มั่นคง เฮียตอกย้ำเลย ต้องเลือกคำตอบดีๆแล้วนะ ตอบไปตอบไม่ถูกเลย มิกลุยของผมถ้าตอนเริ่มจริง ๆ ถ้าส่วนตัวเลยแทบจะจำไม่ค่อยได้ด้วยครับเพราะว่าแบบเหมือนโตมากับพ่อที่เขาเล่นดนตรีอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าแบบการเล่นดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องปกติเสียด้วยซ้ำเลยนะครับแล้วก็ชอบมาตลอดจนพอต้องเลือกสายที่เรียนต่อก็ไม่มีช้อยอื่นก็เรียนดนตรีแน่นอนอะไรเงี้ยครับ ที่บ้านซัพพอร์ตด้วย ใช่ครับที่บ้านสปอร์ตด้วย ของผมก็เป็นแม่จับเรียนดนตรีครับวัยเด็ก เพราะติดเกมประถมติดเกมจัดเลย แม่เลยจับไปเรียนดนตรีเพื่อให้เลิกเกม ก็คือเลิกเกม ทำทั้งสองอย่าง อดรอเลยกู มันชอบเบสอ่ะอยากรู้ ก็ตอนแรกก็โดนไปย้ายเพราะเพื่อนเล่นคีย์บอร์ดนะผมไปเล่นเบสตอนแรกก็ไม่ได้อยากเล่นยาว แต่เพื่อนบอกว่าเอ้ยมึงเล่นดีมึงเล่นยาวเลยแล้วกัน ติดคำชมเพื่อนเอาง่ายๆเลย แต่ถึงเล่นเบสไปพวกผู้หญิงในโรงเรียนก็จะบอกเฮ้ยเธอเล่นกีตาร์เท่จังเลย นั่นแหละ ก็คิดว่าเป็นกีตาร์ นั่นแหละ อย่างเอกได้อยู่ ไปต่อของแฮมอ่ะ ของผมเรียนมหาลัยตามเพื่อนเลยแค่ตั้งวงกับเพื่อนที่มัธยมด้วยกันรู้ตัวอีกทีก็เรียนมหาลัยแล้ว คือว้าบเหรอ ว้าบคือว้าบ อย่างงี้ขึ้นมาเหรอ แบบเพื่อนเอ้ยมึงเรียนต่ออะไรวะศิลปากรวะก็ได้ ก็คือตามเพื่อนเลย ใช่ใช่ใช่ ไล่ไปต่อ พี่อ๋อง ผมอะครับเพื่อนข้างบ้านครับ ฮะ เพื่อนข้างบ้านเล่นกีตาร์เอาเหมือนเห็นมาอะไรนะเห็นมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแม่งเท่ว่ะผมก็เลยซื้อกีตาร์แล้วก็ให้เขาสอนข้างบ้านเลยประมาณป .4 ป .5 แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้น เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้น ชอบมาเรื่อยๆที่บ้าน ใช่ สนับสนุนไหม สนับสนุนครับ จานเพชรจานเพชร ก็เริ่มจำความได้ก็เริ่มเล่นตอนป .6 ครับ ที่บ้านไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่เป็นนักดนตรี ก็เล่นกีตาร์ได้แทบทั้งบ้านแม่ก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบว่าคิวเรื่องดนตรีกันชอบดนตรีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โหแม่เป็นนักร้องใช่ไหมพ่อเป็นอะไรอ่ะ พ่อ เอาแดนเซอร์ คนสุดท้ายแล้วเรา ของผมเรียกว่าช่วงแรกเขาไม่ได้สนับสนุนขนาดนั้นครับ เพราะว่าที่บ้านเรามีแต่เป็นทางแบบหมอครูตำรวจอะไรอย่างงี้ครับแล้วตอนแรกผมก็จะไปสอบหมอแล้วด้วยเรียนวิทย์อะไรอย่างงี้ก่อนใช่แล้วก็ไปเวิร์กทราเวลแบบว่าส่งไปอเมริกาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเข้าโบสถ์แล้วก็เจอว่าเพราะชอบ ก็เลยกลับมาแบบซ้อมอย่างเดียวช่วงแบบปลายม .6 สุดท้ายอะไรอย่างงี้ครับ เดี๋ยวนะเข้าบทคืออะไรกอสเปลอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ ไปเจอดนตรีที่นั่น ไปเจอ ใช่ ด ไหม นตรีที่นั่นดีกว่าใช้ จริ คำนี้ งเหรอ ดีกว่าใช่ ที่ไหนอะ สตอรี่ บอสตันครับ บอสตันโอ้โห ใช่ ก็เลยเป็นเหตุให้อยากเล่นดนตรีครับจะได้พูดที่บ้านด้วยว่าอยู่กินได้ ไม่เต้นกินลำ เฮ้ย กิน ได้ดีว่ะ โอเคอย่าลืม หล่อเกินอ่ะหล่อเกิน ส่งประโยคนี้ดี อยู่กินกับดนตรี กับชู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับผมครับ ไม่แต่จะบอกว่านักดนตรีท่านอื่นหรือว่าคนที่ไม่ได้เรียนดนตรีแบบแก๊งเนี้ยพิมพ์มาบอกชีวิตหน่อยนะแบบคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชีวิตการเล่นดนตรีคุณกลางคืนคุณเริ่มไงพิมพ์มาบอกเรื่อยๆเพราะฝันก็จะเป็นนักดนตรีที่เรียนได้เรียนด้วย อ๋อใช่ค ฝั รับ นก็เป็นฝั่งเรียนหมด ใช่ครับ ได้เรียนหมด เฮ้ยถามแบบเอาแบบตอบได้เลยแบบไม่ต้องเอิดเต็มที่เลยนะพวกคุณเนี่ยสกิลดนตรีพวกคุณเมื่อกี้พอพูดว่าแบบไม่ต้องเก่งอ่ะพวกคุณเก่งแบบเลเวลขนาดไหนเพื่อนๆคุณอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ ผมว่าง่ายสุดสมมติว่าผมเข้าไปเรียนแจ๊สใช่ไหมผมว่าผมซ้อม
ตลอดแบบไม่หยุดเลยจะได้ตามเขาทัน ก็เหมือนจะตามทันแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนสอบวัดแรงวัดฐานะทางสังคมในมอ ประมาณนี้ ในมอแจ๊ส มันก็จะมีแบบว่ามอดังม1ก็จะมี A B C D E แล้วก็ X แล้วก็จะมีตำนานว่าใครอยู่ X เกินกี่เทอมนะ2เทอมโดนไล่ออกอะไรเงี้ย อ๋อ X คือต่ำสุดถูก X ไหม คือต่ำสุดแล้วคือแบบ A B C D E แล้วมันไป X เลย ผมว่าผมปั้นไปดีได้สอบทุนด้วยอะไรเรียบร้อยเลยไปถึงผมอยู่แบบ C1 ก็คือกลางๆ กลาง ตอน ที่ ปี หนึ่ง หนึ่ คือง กลาง ที่1คือกลางใช่ตอนปี1กลางๆแล้วผมก็ใช้เวลาแบบต้องไต่ขึ้นไปแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยปี2ถึงจะเข้าแบบวง A อะไรแต่ไอ้พวกนี้มาถึงแม่ง A แบบ A1 บนสุดของฐานะ ที่เราคุยกันเรื่องสกิลตอนนี้นะครับเพื่อปูพื้นฐานให้ดูว่าถ้าเป็นคนที่เก่งกลางๆหรือว่าเก่งมากๆเนี่ยเมื่อจบออกมาแล้วคุณอยู่ตรงไหนของอุตสาหกรรมนี้ เพราะว่าเวลาผมฟังสัมภาษณ์นักดนตรีหลายๆคนหรือว่านักร้องอ่ะเขาที่เขาเรียนด้านเนี้ยบางคนเขาจะบอกอุ๊ยเขาไม่เก่งเลยสุดท้ายเขาบิดไปเป็นนักร้องไปทำอัลบั้มฉันบิดไปทำอย่างอื่นดีกว่าฉันบิดไปเป็นโปรดิวเพราะฉันรู้ว่าฉันทำไม่ได้ฉันสู้พวกระดับปีศาจที่ A ไม่ได้อ่ะก็เลยอยากรู้ว่าแล้วได้เจอ A อยากรู้ว่าเขาจะไปยังไงต่อกันอย่างเงี้ยทำอะไรกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัจจัยในการที่จะประสบความสำเร็จนะครับใช่ไหมเพราะว่าก็มีหลายๆคนที่ก็ไม่ได้เรียนมาถ้าเขามีความสามารถในการแบบจัดสรรเลือกเคาะเขาก็สามารถเป็นโปรดิวเซอร์ได้โปรดิวเซอร์ก็ไม่ต้องเก่งดนตรีก็ได้ถูกไหมถ้ามี มองภาพ ก รวม ว้างใช่ มองธุรกิจ บางคนเก่งๆก็ที่ไม่มีงานก็เยอะนะครับ แล้วมันมีไหมคนที่แบบเก่งมากคือแบบโหเรียนมา AA หมดพอจบไปทำธุรกิจอื่น แบบไปเปิดร้านขายยาทำร้านอาหารอะไรเงี้ยมันมีไหม โอ้มีเยอะแยะ มัน เลย ก็เยอะมากนะครับ เยอะแยะเลยครับ เยอะเลยเหรอ ผมรู้สึกว่าเหลือกันไม่เท่าไหร่เอง เอ้ยคุณถามได้ดีว่ะนักดนตรีรุ่นอ่ะเอาพวกกลุ่มเรียนก่อนนะไม่นับคนผู้ดูที่แบบอาจจะไม่ได้เรียนแล้วไปทำดนตรีอาชีพดนตรีนะเรียน100 คนเงี้ยคนที่จบด้านเนี้ย100 คนเหลือทำงานด้านดนตรีกี่คน 10 คนได้ โอ้โหน้อย เอาแค่มอผมเข้ามารุ่นเรา 40 แจ๊ส คน 40 คนวันเรียนจบ 4 ปี11 คน อันนี้แค่เรียนจบด้วยใช่ปะ อันนี้ แค่เรียนจบ แล้วมันหายไปไหนอ่ะ แค่เหลือแค่20 คื ก อ ว่าเปอร์ ย้า เซ็ ย นต์ สายหรือเรียนไม่ผ่าน ก็หายไปตามทางครับปัจจัยอิสระเยอะ อันนี้คืออะไรรถชนเหรอหรือ เลิกเรียนอะไรอย่างงี้อาจจะไม่ใช่ทาง อาจจะไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ทางเรียนไปแล้วแบบว่าเอ้ยไม่สนุกว่ะ อ๋อเขาอาจจะไม่เปลี่ยนจากแจ๊ส ไม่อินแล้วอะ ไปสายอื่น ออกเลยก็มีครับ ไม่ดนตรีแล้ว แล้วก็มีแบบ เริ่ม หมดเลยครับ เล่นดนตรีก็มีไปเรียนแบบบริหารธุรกิจเงี้ย เมื่อกี้ที่เราคุยเรื่องการเรียนแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเรียนเป็นเหมือนแอปเปิลไทเซอร์ของสายอาชีพดนตรี ตอนนี้เข้าสู่เมนคอร์สแล้วนะครับ ก็คือชีวิตหลังจากเรียนเกิดอะไรขึ้นบ้างพอเรียนจบเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละคนบ้าง ผมค่อนข้างคล้ายช่วงก่อนจะจบมากครับ เพราะว่า เริ่มงานเร็วอะ ใช่ด้วยความแบบช่วงที่เรียนเราก็แบบสนใจด้านอื่นๆ ที่ไม่ใช่แบบที่เราเรียนอยู่ด้วยหมายถึงว่าแบบสาขาที่เรียนมันคือเพื่อเรียนเพื่อเป็นนักดนตรีแจ๊ส อ่า โดยตรงอะไรเงี้ยนะครับแจ๊สเพอร์ฟอร์แมนซ์อะไรเงี้ย อ่า ซึ่งระหว่างทางผมก็มีแบบไปสนใจด้านเป็นแบ็กอัพให้พี่ๆในวงการอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบได้ทดลองทำงานด้านนั้นจากตอนเรียนด้วย หมายความว่าตอนประมาณปี 3 ปี 4 ครับ ก็เริ่มทำงานเป็นแบ็กอัพแล้ว ใช่ แบ็คใครตอนแรก ตอนนั้นเป็นพี่โต้งทูพีครับ เอ๋ก็ไม่ใช่แจ๊สนะ ใช่ ฮิปฮอปเลยฮิปฮ ก็ อป คือเหมือนแบบไปเล่นเพื่อความสนุกของตัวเองด้วยครับ เพราะว่าแบบก็ได้เล่นแนวอื่นบ้างอะไรเงี้ย แกเรียนวะ ใช่ แกเรียน ยากไหมจากการที่เราแบบเรียนแจ๊สแล้วเราต้องไปเล่นฮิปฮอปอะไรเงี้ยบอกไกด์หน่อยเผื่อบางคนแบบเฮ้ยผมแบบอยากเปลี่ยนแนวดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแนะนำหน่อย ผมว่าด้วยความบังเอิญผมชอบแนวนั้นก่อนจะเข้ามาเรียนแจ๊สด้วยครับ แล้วแบบว่าพอได้กลับไปเล่นก็เหมือนย้อนวานๆแต่ว่ามันก็มีแบบลืมไปบ้างหายไปบ้างก็ต้องกลับมาทวนอะไรเงี้ยช่วงแรกๆผมก็แบบเข้าไปฟังว่าแนวฮิปฮอปที่เล่นไลฟ์เนี่ยเขาเล่นกันยังไงบ้างแบบหาฟังเยอะๆแล้วก็แล้วก็ลองเอามาปรับดูเลยนะครับ จันปื้มอ่ะ เรียนจบมาก็มีไปเล่นกลางคืนอยู่ครับประมาณ 2-3 ปีผมโหเล่นไปเรื่อยเลยครับมี เอา น้อง แรกๆ ร ก่อน อ เลย เอก แรกๆก่อนเลย มัยแรกๆมีเล่นสมัยเรียนเลยครับเล่นแถวเกษตรนวมินทร์600 บาท เราเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนเลยป่ะหรือว่าเรียนจบแล้วค่อยเริ่มทำงาน โหทำงานตั้งแต่มัธยมเลยครับ อ่ะไปต่อทางนี้ล่ะ ของผมก็พอเรียนจบเล่นกลางคืนอยู่ประมาณ 2-3 ปีครับผมจริงๆเล่นก็เล่นตั้งแต่ช่วงเรียนแล้วแหละแล้วก็พอเล่นกลางคืนสัก 2-3 ปีก็เหมือนกับมีคอนเนคชั่นได้ไปเล่นแบ็กอัพนู่นนี่นั่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็มาเจอย้อนกลับมาเจอไอ้ปื้มอีกทีเพราะตอนแรกไม่ได้เล่นด้วยกัน อ่าฮะ ใช่ใช่ ไม่ชอบหน้าผม ใช่ เดี๋ยวนะตอนแรกอะเล่นแบ็คเล่นกลางคืนอยู่2 ปีไม่ทำอย่างอื่นเลย ใช่ครับก็เล่นทุกวัน อุ้ยแล้วรายได้ดีไหม ก็ดีนะครับพี่ สำหรับคนจบใหม่เท่าไหร่รายได้ ผมเล่นวันละ 2-3 ที่สัปดาห์ละ วิ่ง 7 วัน งาน ก็ อ่า น่าจะมี 4-5 หมื่น
เฮ้ยอันนี้อยู่ได้นะอันนี้อยู่ได้นะ เด็กจบใหม่นะ เด็กจบใหม่เยอะ เยอะ แสดงว่าถ้าคุณขยันแล้วก็มีวินัยอาจจะใช้คอนเนคชั่นนิดหน่อย 40,000 50,000 สตาร์ทเด็กจบใหม่ มี เป็น สิท ไป ธิ์ ได้ เจอมีสิทธิ์เจอ แต่ว่าก็ต้องมีเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วย อันนั้นก็สำคัญ มันทำกันบ้านเสมอแบบฟังเพลงใหม่หรือเก็บทบทวนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดไปถึงปุ๊บเล่นไม่ได้เขาก็ไม่จ้างต่อแล้วนะ คนอื่นต่อเลยครับ ต่อเลยครับ จันเพชรจันเพชร ของผมนี่จะเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนเลยครับ ผมก็เพิ่งเรียนจบมากี่ปีนะเอ็ม ปีเดียว ปีเดียว ทำไมไม่ถามเพื่อนวะ จบปีเดียวจบปีเดียวกัน ก็เพิ่งเรียนจบครับแต่ว่ารู้สึกว่าแบบไม่ได้ต่างกับตอนเรียนมากสำหรับผมในเรื่องของการทำงานแต่ว่าตอนเรียนเนี่ยเราจะอยู่ที่สารยาครับของผมจะเปลี่ยนด้านการเดินทางการใช้ชีวิตนิดหน่อยคือหลังเรียนจบก็กลับไปอยู่กับครอบครัวกับอยู่กับแม่อะไรเงี้ยครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ติดต่อและพอหลังจากเรียนจบ เพื่อนไม่ติดต่อมึงเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวซึมนะมึง แล้วงาน งานก็ทำเหมือนเดิมครับผมว่า ก็คือเล่นดนตรีรับเหมือนเดิม ใช่ครับเล่นดนตรีเหมือนเดิมเล่น คล้ายๆกันไหม แบบ เดือนหนึ่ง4-5 หมื่นเหมือนกันไหม ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าบางเดือนก็ไม่ถึงนะครับเดือนที่มันน้อยมันก็น้อยเลยก็มี แปลว่าอันหนึ่งที่ได้จากตรงนี้คืออาชีพนี้รายได้ก็ไม่แน่นอน ใช่ไม่แน่นอนมากๆเลยครับใช่เดือนที่แล้วสุลต่านอีกเดือนหนึ่งยาจกเลยก็มีครับ เข้าใจ ต้องวางแผนการเงินด้วยนะครับ ใช่ครับ เท่ว่ะเด็กบอสตัน เด็กวอตตันเด็กวอตตันบ้าน ต่อ เด็ เลย ก ครับ ทำไมด้วย เรียนจบแล้วไงต่อครับต่อเลยครับ ผมครับผมเรียนไม่จบปี 4 พี่ แล้วก็ปี 5 เหมือนว่างเทอมหนึ่งเพราะว่าไอตัวที่จะต้องแก้เนี่ยแม่งอยู่เทอม 2 แล้วมันเปิดแค่เทอม 2 เท่านั้นผมเลยว่างแล้วก็ผมรู้จักเพื่อนที่เป็นลูกเจ้าของร้านบราวน์ชูการ์มาเยอะพี่แล้วมันก็ถามผมว่าอ๋องไปทำซาวไหม เริ่มไม่ใช่นักดนตรีละ อ่ะ อันนี้เริ่มเป็นซาวด์เอนจิเนียร์แล้ว ผมซาวด์เอนจิเนียร์พี่ อ่า ก็คืออ๋องไปทำซาวไหมร้านกูผมก็ทำบราวน์ชูการ์ตั้งแต่23พี่ยังไม่จบเลยอะตั้งแต่ยังไม่จบแล้วผมก็ไปทำซาวตอนนั้นก็ประมาณเอาค่าตัวได้ไหม600-700ประมาณนะครับ ต่อวัน ครับแล้วก็อัพ ซึ่งก็ไม่แย่ แล้วก็อัพมาเรื่อยๆ จนกลายเป็น 1,500 พี่ โอ้ยแต่ว่าก็ สัปดา ต่าง ห์กี่วัน นะ สัปดาห์หนึ่งผมทำ4 วันครับ พี่แอมคือ 4 วัน ชั่วโมงละ700ป่ะ ชั่วโมงครึ่ง ไม่แต่ผมคือ แต่นี่คือทั้งคืน ผมคือ5 ชั่วโมง 1,500 นะครับ เปิดเพลงอีกต่างหากเป็นคนเปิดเพลงด้วย เอาเป็นดีเจด้วยเหรอ เนี่ยแล้วผมก็เจอทั้งหมดเนี่ยทุกคนเลยครับว้าวเพราะว่าเขาก็จะเล่นแจ๊สกันใช่ไหมครับผมก็ต้องทำซาวด์ที่เขาเล่นออกมาผมก็จะเจอพวกนี้ก็ นั่นคือจุดที่พวกคุณเจอกันด้วย ด้วยครับโอ้เมื่อก่อนเจอตั้งแต่ปื้มยังพี่ของสวัสดีครับ ทุกวันเนี้ย เอ้ย หวานเจี๊ยบเดี๋ยวนี้สนิทกันแล้ว เรียก นะ ไอ้ สนิทกันแล้ว ก็ ส ดี นิทกันแล้ว อาชีพแบบนี้มันเหมือนฟรีแลนซ์ที่มีความแบบเปลี่ยนตัวตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบอยู่ที่นี่ได้แบบ3 ปี 5 ปีเหมือนงานอื่นนะต้องเรียนรู้ตัวเองอยู่เสมอต่อครับอีก1 คน เหมือนกันเพราะอย่างรุ่นเอมจะเป็นรุ่นที่ทำงานตั้งแต่เรียนอย่างเอมกับมิกจะคล้ายๆกันนิดหน่อยก็คือเรียนแจ๊สเพอร์ฟอร์มใช่ไหมครับแต่ว่าจะไปสนใจด้านการทำโปรแกรมมิ่งด้วยการทำเพลงด้านอื่นอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นรุ่นที่เหมือนชวนกันไปมากกว่า สมมุติว่าถ้าใครอยากทำไงให้ได้มีงานแบบเยอะๆเหมือนพี่ๆเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเรื่องอัธยาศัยกับความขยันก็สำคัญ เพราะว่าคนไม่เก่งแต่ว่าค่อนข้างจะแบบมีเซนส์ที่ดีแล้วก็พูดคุยได้ดีก็จะ ทำงานเป็น ทำงานง่าย ทำงานได้ง่ายครับ สมมติเอ็มล่าสุดไปทำมิวสิกดีเรคเตอร์ให้จิม MTV ใช่ไหมครับ เอ็มรู้สึกว่าเอ้ยพี่ปื้มมาเล่นเบสทำโชว์ได้เข้าใจภาพเอ็มก็ชวนพี่ปื้มมาเล่นด้วย อะไรอย่างนี้ คือเหมือนยิ่งมีงานที่มันมีเส้นตัดเจอกันมากเท่าไหร่ แต่ละคนก็จะมีโอกาสที่จะได้ถูกดึงดูดออกมาเจอกันมากครับ คือมีแบบอยากให้แนะนำมือกีตาร์หน่อยเพราะว่าพี่เคยมีมือกีตาร์คนหนึ่งเล่นแล้วก็ต ว อน อฟ นี้ เคยป่ะ เคยมี ใช่ว่าเคยแล้วกันนะ เคยแล้วกัน ไปต่อ แล้วทีนี้มือกีตาร์คนนี้เขาเริ่มดังแล้วเขาก็เริ่มลืมกับการที่มาเล่นอยู่กับวงเรา เขาก็เปลี่ยนไป แล้ว ครับ ใช้คำว่าลืมกำพืชป่ะใช้ว่าลืมกำพืชไหม มันก็แรงไปแต่ประมาณนั้นแหละ คือเขาเริ่มมีวงตัวเองแล้วเริ่มดังเขาก็อาจจะมีเวลาให้เราน้อยอยากให้แนะนำมือกีตาร์ใหม่ๆที่แบบอีโก้ไม่เยอะมีเวลาให้ ร้องว่าไงนะพี่ร้องว่าไงนะพี่ ตั้งแต่วันอะไรที่แบบ ชื่อวงอะไรนะพี่ โน โน ที่อยู่โน โนมอเทีย เอาตัวรอดให้ได้ก่อน เล่นอยู่เขามีเวลาให้คุณเยอะ เล่นอยู่ เล่นตลอด แต่ผมเห็นไปเปิดการ์ดอย่างเดียวเลยนะไม่ค่อยเล่นกีตาร์แล้ว อันนั้นงบเอนเตอร์เทน ตอนนั้นก็ไม่เล่น การเล่นเกมอันนี้ก็เอาไป บอก อย่าง เมีย200อ่ะ ใบละหมื่น 200 ตะกี้พูดถึงค่าใช้จ่าย เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่องเลย ไม่ตะกี้เอมพูดคำหนึ่งว่าแบบเนี่ยให้อยากให้โฟกัส เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง แสดงว่าค่าเรียนสายเนี้ยแพงกว่าปกติป่ะ มากครับ แพง มากครับ แพงนี่คือยังไงอ่ะลองบอกได้ไหม ไม่ให้โดนก่อนไง ไม่โดนก่อน เอาเบอร์ 1เลยอะ เบอร์หนึ่ง แพงอันดับ 1 เทอมแรก180,000 ต่อเทอมเหรอ เทอมแรกครับแต่แค่เทอมแรกมันจะค่อยๆลดลงมา แล้วเวลามันเริ่มลงเราเติมไหม
ก็เหมือนเมื่อกี้ฮะเหมือนเมื่อกี้ ไม่ถ้าจะเติมเนี่ยก็คือเราตกเราเรียนสอบตก เราก็ต้องไปเติมให้มัน ต้องไปเติมวิชา ต้องไปเติมวิชาถ้าเราสอบตก ดีทันอยู่เนาะ เมื่อกี้เราย้อนไปดูเทปนะ5 นาทีก่อน ผมผ่านไปดูอย่างนี้แล้วคนนี้ก็อยู่อย่างนี้ เรื่อง แขกรับเชิญคนแรกนะครับที่หลับในรายการของเราหวานเจี๊ยบ ไม่ได้รับ ดึงดาว เรียกว่าแบบว่าเหลืองอยู่ท่านี้สับประงกอยู่ แต่ถ้า180,000แล้วต่อไปอะเทอมต่อไปแพงไหม 180,000นะครับ180,000ไม่ใช่180,000 180,000แล้วไงต่อไป ก็18,000ลงไปเรื่อย ค่อย ล ล ง ง มา มา ตามหน่วยกิจครับ ก็คือครับมันก็จะดาวลงมาถูกไหม ใช่ คุณมันดาวถูกไหม ถ้าไม่ติด F อะก็จะค่อยๆดาวลงมา ใช่ ๆจนมาจบที่ปี4 ปี4ก็เหลือประมาณ6-7 ได้มั้งครับ อะไร แต่ก็ยั ครับ งถือว่าค่าแท้ แพ แพ ง ง มาม าก ก ครับ มันแพงที่ facility เหรอ แพงค่าอุปกรณ์กับห้องนะครับ ห้องซ้อม ห้องนี่มันต้องแบบ อาจารย์ด้วยว่ะอาจารย์ด้วย อา อาจารย์ แพ เย ง อะ ค่าอาจารย์ ต่อเครื่องอาจารย์เยอะ จากเป็นนักดนตรีกลางคืน อ้าว ทำยังไงถึงให้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรโปรดิวเซอร์แล้วเริ่มเป็นแบบคนที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะในสายอาชีพนี้ ถึงแบ็กอัพไหม แบ็กอัพด้วย อ่า เพราะว่าคุณเห็นอย่างเงี้ยนี่แบ็กอัพศิลปินหลาย ๆ ท่านนะครับใครแบ็กอัพใครบ้างครับ ไล่มาเลย นิก ไล่มาเลย แล้วตอนนี้มีน้ำชาครับที่เป็นจะแบบทำเพลงสากลหน่อย รู้จักรู้จัก ใช่ คิดโพ ใช่ครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วก็วงตัวเองครับ ของผมเล่นให้พี่เต๋าครับยูบอยทีเจครับ อ่า แล้วก็ไบร์ทวชิรวิทย์ คนนี้ไปต่างประเทศบ่อยมากนะ เพราะว่าถ้าไปเล่นให้ไบร์ทต้องไปต่างประเทศใช่ไหม ดีเลยครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบ ไปต่อ นี่เลย ยกเจ เมนเต้นแต่ว่า เล่นให้บิลกินครับ แล้วก็เซฟแพนเน็ตครับผม โอ้โห แล้ว ใหญ่ ขึ้น แต่ อิน เป็น เสิร์ตตอนเต้น ไม่รู้ว่าคุณนั้นชื่ออะไรแต่คุณนั้นน่ารักไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมนั้นชอบครับ ไม่มีดอกกีตาร์ นี่ตอนสุดไปให้บิวเล่นให้บิวกินเนี่ยเขาเต้นจนคนแฟนจีนกรี๊ดถ่ายเขานะไม่ใช่ยังเป็นบิวกิน นี่ ดี หล่อธรรมชาติหล่อธรรมชาติ ต่อเลยครับ เล่นให้ 2P ครับกับเจ้านาย เจ้านาย ทำซาวให้โจยบอยครับ แล้วก็ตีกลองให้มิลลี่ครับ อย่า เต็มกราฟ เดี๋ยวนะ มึงเรียน คือ เรียนอะไรมา คือผมเอกกลองพี่ แต่ว่าผมไปเรียนเชิงพาณิชย์อะไรอย่างงี้ อ๋อโอเค แล้วตีกลองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อเลยครับ เล่นให้เจ้านายครับ แล้วก็มีไบรท์ณนนท์ครับ แล้วก็รวมค่ายยับอะไรเงี้ยเป็นมิวสิกไดให้ GMMTV หลายจ็อบพวกคุณหลายจ็อบมากนะ เส้นทางอ่ะกว่าที่แบบเราจะได้ไปเล่นให้แบ็กอัพให้ศิลปินมันเริ่มยังไงอ่ะแต่ละคนอ่ะ ของผมเป็นบังเอิญมากกว่าครับ เพราะว่าตอนเรียนอย่างแก๊งเพื่อนๆเนี่ยเขาจะเรียน pre college มาไอแบบเรียนเตรียมดนตรีตั้งแต่มปลายเอ็มเรียนอยู่สาธิตครับสาธิตมสวตรงอโศกก็ไม่ได้มีดนตรีอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ว่าความโชคดีก็คือสกิลน้อยคอนเนคชั่นเยอะเพราะว่าจะมีเพื่อนๆในรุ่นพี่ๆในรุ่นที่เขาจบไปเขาไปเป็นนักแสดงไปทำรายการไปประกวดร้องเพลงแล้วกลับกันตรงนี้มันจะเก่งแต่เหมือนแบบก็จะอยู่ไกลนิดนึง เดี๋ยวคุณพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะส่งตัวนี้เข้าประกวด โอเค แต่คอนเนคชั่นคุณสู้ไปผมไม่ได้หรอก คุณมีอะไรน่าอวยขนาดนั้นเหรอ ไม่มีนะ ก็มีพีเรียดแรก ๆ พอเริ่มเข้าไปเรียนได้สักครึ่งปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้จักกับอวัตต้นหนนี่เป็นรุ่นเดียวกัน แล้วก็มียูพีเรียดนู้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเองก็ได้เริ่มไปทำเพลงให้ทำกันงูปลาปลายแหละแต่ก็ทำแล้วก็พอมันเทคแอคชั่นดีก็พอเราทำให้เขานั่งแบบชิลกับเขาเล่นกับเขาอะไรเขาก็เริ่มงั้นลองมาเล่นไหมเพราะเห็นไปเรียนดนตรีพอผมได้ลองไปเล่นปุ๊บก็แลกกันก็คือเพื่อนๆในมอสอนผมเล่นให้ดีขึ้นพอมาทีหลังใช่ไหมแต่ว่าพอได้ปุ๊บผมก็ชวนเพื่อนๆที่สอนผมไปเล่นกับผม คุณคือตัวชักนำเหรอ ช่วงแรกๆครับ ช่วงแรก แป๊บนึงนะ ยุกยิกกับอะไร ไม่ได้กินดี ผมก็ลุ้นมันอยู่ไม่เป็นไรหรอกนี่คือลากกันแบบแล้วก็เริ่มลากเพื่อน แล้วคนอื่นมีใครไหมเข้าไปแบบจับบ้าจับผูโดนเพื่อนลากกันมายังไงอะไรครับ มันคนละยุคอันนี้จะเป็นยุคใหม่ๆ ผมจะเป็นยุคก่อนหน้าน้องๆประมาณ 4-5 ปีครับ ยุคนี้เป็นไงครับในยุคนี้ ไม่มีคอลเลกชันก็ไม่ได้เล่นแบ็กอัพแน่นอนคือจบมา 2 ปีถึงผมกับแฮมจะเก่งกันแค่ไหน ก็ไม่ได้เล่นแบ็กอัพครับเพราะว่าไม่มีใครมาชวน ไม่มี connection ไม่มีคอนเนคชั่น อันนี้พูดในเคสที่ว่าเก่งชิบหายนะสมมติเราเก่ง ใช่ เรา แต่ไม่มี ดนตรีเก่ง connection ไม่มีคอนเนคชั่น คือไม่ได้เล่น 2 ปีแรกเขาเลยไม่ได้เล่นอะไรเลย ไม่ได้เล่นเลยครับ แล้วที่เริ่มไม่ได้มาเล่นอ่ะ เพราะว่าบังเอิญผมไปบังเอิญเรียนเบสกับพี่บิลลี่เลอบัวไปเรียนกับเขาแล้วก็ผมเป็นคนที่มือเบสที่ฝึกซินเบสมาครับผมฝึกตามฝรั่ง เล่นเปียโนได้ พอวันหนึ่งโยบอยดีเจเปิดรับมือเบสอยากได้คนที่กดซินได้ก็เลยโป้งไว้หน้าผมเลยใช่ พ
อเราเข้าไป โอกาส หนึ่ ท ง อง คนปั๊บเราก็สามารถแนะนำเพื่อนที่รู้จักได้ เรียกว่ามันต้องมีสกิลพิเศษบางอย่างที่ทำให้บางทีคนนึกถึงเรา ใช่ เฮ้ยไอ้นี่ทำนี้ได้ คุณอาจจะมีโอกาสหรือมีประตูพิเศษเข้ามาได้ จริงกลับกันหน่อยฝั่งพวกคุณบ้างผมถามเพราะว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้ อย่างคุณเข้าใจร้านเริ่มลิปตาทำยังไงแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีวงมันกำลังเพิ่งทำวง แต่คุณเริ่มไปทำกับพี่โอทำเจ็ตของคุณไม่มีวงเลย ใช่ อันนี้คือคนที่เป็นแบบเป็นแบ็กอัพเลย ก็ เออ พี่คัทชวนไปเล่นก่อน แบ็กอัพใครคือพวกชักพาไปสู่การเล่นแบ็กอัพ คนแรกคือพี่คัตโตะ อันนี้ชวนไปยังไง พาไปเล่นก่อนเพราะว่าเขาอยากได้ตอนนั้นลิปตาก็ทำวงแล้ว แต่ยังไม่มีแบนด์เล่นก็เลยชวนพี่ๆน้องๆเพื่อนนักดนตรีเนี่ยก็ช่วยมาเล่นกัน อ๋อคือคุณทำลิปตาก็เลยให้ฝั่งที่มาเล่นให้ โอ้โหไอ้นัทเล่นแย่มาก เดี๋ยวเว้ย จะบอกว่าไม่เถียง เชิญ เริ่ม ต่อ ต้นแล้วเอ็ดดี้อ่ะ ถ้าเจสเตอร์ก็ฝั่งหนึ่งแต่ถ้าเป็นฝั่งแบ็กอัพไปเจอพี่บีพีรพัฒน์ไปเล่นให้พี่บอยโกศิยพงษ์พวกเนี้ยก็เป็นคอนเนคชั่นของไอ้คัท ไอ้คัทเหมือนกัน ก็คือแปลว่าอีนี่เป็นคนชักนำถูกไหม จะบอกว่าในมุมกลับกันนะ คือตอนเป็นศิลปินเนี่ยเราอยากได้นักดนตรีเก่งๆแต่เราไม่รู้จักใครเหมือนกัน เหมือนแบบกูจะไปหาจากไหนวะ ใช่ นี่คือคีย์เลย คือไอ้ฝั่งนี้พวกนักศิลปินแม่งไม่รู้จักใครเก็บตัวอินโทรเวิร์ดแล้วพอแม่งใครแนะนำมา เฮ้ย คนนี้เล่นกีตาร์เพื่อนมึงเหรอมึงเอามาเลย ใช่ พวกพูดมันไม่ใช่แบบศิลปินมันไม่ใช่คนที่แบบกูไปหากีตาร์100 คนมึงป่ะมันอยู่เฉยๆแล้วมีแต่คนแบบ จริงๆ เอ้ย จริง คัทคนนี้เขาว่าดีนะมาเล่นเลยแล้วคนนี้ไม่เล่นต่อมึงเล่นกับกูต่อไหมลามไปจนถึงพวกคุณให้เล่นให้พี่บอยใช่ป่ะ คือตอนนั้นเหมือนกับพี่บอยต้องการแบนด์มาเล่น แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่แบบเหมือนฉุกละหุกแบรนด์อ่ะแบบเนี่ย4 ทุ่มจะเล่นแล้วยังไม่มีวงมาเล่นเลยอยากให้มีวงมาเล่นหน่อย ใครมาบ้างตรงนั้น โดนจับ ก็มีผมมีพี่เอสไป แล้วก็มีพี่ตี้มือเบสที่ตอนนี้เล่นให้สแตมอยู่โทรมาปุ๊บ1 ทุ่มว่างอยู่แล้วก็ไปกันที่ร้านกาแฟเขาที่เขาเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็เริ่มเล่นพอเริ่มเล่นเนี่ยแล้วก็เขาก็จะมีนักร้องของเบเกอรี่มาร้องกันผัดกันร้องขึ้นมาปุ๊บพอพี่บอยเห็นว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเล่นได้ทุกเพลงเลยมันแบบเรียกอะไรมาก็เล่นได้ก็เลยเริ่มสังเกตแล้วไอ้พวกนี้มันสายนี้นะ แต่ฝั่งเนี้ยเขาจะเก่งเรื่องหนึ่งคือเขาไม่ได้เล่นกันเก่ง แต่เขาเป็นคนฟังเพลงเยอะ ฟังกว้างเขาเหมือนกับว่าเขาร้องเพลงอะไรมาเนี่ยเขาเล่นได้เลย ในตอนนั้นก็เลยได้งาน ใช่แกงนี้ก็พี่ตี้เนาะเพลงอะไรก็พี่ตี้ ใช่ พอคุณได้เป็นแบ็กอัพให้ศิลปินค่าตัวประมาณเท่าไหร่ ผมว่าขึ้นอยู่กับเรทครับแบ็กอัพที่วงที่ค่อนข้างขนาดกลางมีชื่อหน่อย โดยปกติจะสตาร์ทที่ 3,000 ในยุคสมัยนี้นะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไปได้ถึง 6-7,000 แล้วมีถึงหมื่นด้วยมีถึงหมื่น มี ด้ ถึ วย งหมื่นด้วยกับรุ่นใหญ่มากๆ แต่ก็จะน้อยจริงๆแล้วเป็นวงผู้ใหญ่ที่ยังอยู่ถึงวันนี้ อย่างลิปตา ผมให้ประมาณ 5-6 พัน อันนี้ ผมจะอยู่แถวๆนี้ เรทกลางอันนี้ คือ เรทแบบว่า อันนี้เกรด A ยิ้มเรทยิ้ม เนี่ยเรท เรทแบบเล่นด้วย แล้วก็3,000ประมาณไหนเป็นเรท ครับได้ครับได้ครับ 5-6 พรุ่งนี้มีงานนะครับอ๋อครับแต่ถ้า 5,000ก็โอ้โหพรุ่งนี้มีงาน แล้วถ้า10,000อ่ะถ้า10,000 ไปเลยครับพี่ แล้วถามมาสิในฐานะคนที่ทำเล่นกลางคืนธรรมดาหรือทำงานอื่นอะแล้วไปเล่นแบ็กอัพให้ศิลปินอะเงินมันได้เยอะขึ้นแต่ความยากมันยากขึ้นยังไงบ้างอะเล่าให้ฟังกันดิ ผมว่าสุขภาพนะ เพราะว่าเล่นกลางคืนอย่างน้อยเวลาก็ยังตายตัวนะ มันคือแค่กลางคืน บางทีพี่มีงานในห้าง บางทีพี่ก็มีงานแบบโฆษณางานไลฟ์เซสชั่น ผมว่าเท่ากัน เท่ากันเหรอ ว่าประมาณเดียวกัน เฮ้ยคุณแชร์ เดี๋ยวพี่หน่อย เฮ้ยคุณแชร์ได้คุณเลยแบบ มันแตกต่างได้ ผมขอจิ้มนิดเดียวเฮ้ยคุณเป็นคนแปลกมากคุณคิดดูถ้าพูดว่าสุขภาพเราจะคิดว่านอนแบบอะไรว่านอนไม่กี่ทุ่มตื่นเช้า แต่เขากำลังบอกว่าเพราะชีวิตปกติเล่นกลางคืนอะมันเป็นเวลากลางคืนแต่บางทีไปเล่นแบ็กอัพมันต้องเปลี่ยนเวลา มันมีเปลี่ยนเวลาครับ แล้วก็ความถี่ก็ไม่แน่นอน พี่จะเข้าใจว่าไฮซีซั่นเราคือครึ่งปีหลังลงไป แปลว่าต้นปีแรกอาจจะต้องทำกันอย่างอื่นกัน หรือบางทีอย่างช่วงปีที่ผ่านมาที่แบบโควิดคนมันอั้นเงี้ยกุมภาเราก็มีเฟสติวัลกันแล้วเงี้ยผมรู้สึกว่าจัดการตารางเวลาได้ลำบากกว่า โอเค ผมช่วยมาร์คข้อนี้ให้ละกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าบางวงเนี่ยเขามีเล่นที่ห้างเนี่ยเป็นข้อที่ดีนะ คือคุณต้องไปซาวด์เช็คก่อนห้างเปิด สมมุติว่าห้างเปิด 10 โมง คุณต้องซาวด์เช็คตอนประมาณ ใช่ 8 โมง 9 โมง สมมุติว่ามีเฟสติวัลเล่นที่ไบเทคหรือ Impact คุณอาจจะต้องไปซาวด์เช็คตอนบ่ายโมงก่อน แล้วคุณกลับมาเล่นทีประมาณแบบ เข้าใจเลย 3-4 ทุ่ม เข้าใจเลย มันอาจจะดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าไอ้ช่วงเวลาที่รอมันก็ยมได้นะครับ มัน ยมจริง ยม แต่เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับวงผม เพราะแม่งไม่มีใครไปซาวด์เช็ค เฮ้ยเราก็ไม่ตาย ดีครับพี่เพราะว่าวงผมก็สวัสดิการไม่แบ็กอัพไม่ต้องไปซาวด์เช็คเหมือนกัน มันจะมีบางวงที่แบบจะมีเทคนิชเชียนคือฝ่ายที่เขารู้อยู่แล้วว่าคนนี้แหละเล่นเขาจะเอาเครื่องไปตั้งไว้ให้ แล้วเขาจะกดรู้น้ำหนักว่าคนนี้เล่นอย่างนี้กดให้ แต่ก็จะมีบางวงซึ่งแตกต่างกันนะบางวง ตัวคนนั้นต้องไปโผล่ตรงนั้นด้วย อยากไปเอง แต่ของผมจะเป็นแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวแม่งเหนื่อยคุณไปรอกันจนตอนเล่นเลย บางคนเขาชอบไปซาวด์เช็คเองก็มี ก็มีบางคน ใช่ ที่แบบ มี สมมติเขาไม่ให้ไปไม่ผมอยากไป อยากไป ผม เอ ของ สบายใจ ก็มีเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ขัดแย้งกันตรงไหนนะที่มองว่าอ่ะอย่างงานถ้าเป็นแบบตัวเล่น
นแบบกลางคืนน่ะแต่พอมันต้องมาเป็นเล่นศิลปินน่ะมันมีอะไรที่ต้องจ่ายบ้างมันมีอะไรที่ยาก ผม ไหม ว่ารู้สึกประมาณเท่ากันเล่นแบ็กอัพก็เหมือนเล่นร้านเหล้าเหมือนกันอะพี่แบบว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากแค่รายได้มันมากขึ้นสำหรับผมสามารถลดงานกลางคืนเล่นแบ็กอัพที่ได้เงินเยอะกว่า อาจจะอยู่ที่ศิลปินที่คุณไปแบ็คอัพไปด้วยป่ะ ใช่ วันเนี้ยทองหล่อใช่ไหมได้ 5,000 แต่อีกวันหนึ่งเชียงใหม่ 5,000 เหมือนกันต้องเดินทางนะเหนื่อยเดินทาง อ่ะข้อนี้น่าสนใจ ใช่ จะมีหมวดที่เรียกว่าไปต่างจังหวัดคุณต้องขึ้นเครื่อง ไอ้นี่หลังเสียไงนั่งรถตู้เยอะนั่งเครื่องบินเยอะ ไม่ดี แล้วร่างกายมันไม่ได้แบบ จะ ฟิ มี ต แบบนี้ ของผมจะมีประมาณว่าผมทำงานฝั่งที่เป็นทำในคอมอยู่ด้วยเรียกว่าฝ่าความตายมาหลายที แบบว่าบางช่วงงานมันเยอะมากครับ แล้วงานเล่นแบบแบ็กอัพก็เยอะเช่นกัน ก็คือแทบแบบว่า ไม่ได้นอน เลยวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ อย่างบางทีเราทำเพลงเลิกดึกอีก2 ชั่วโมงเราต้องไปขึ้นเครื่องแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องไป คือจะบอกว่าเพราะต้องส่งงานพี่คัทก็เลย บางทีบางทีมึงก็ไม่ไป โทรไม่รับ ก็ส่งผลจริงอะไรครับ คือมิกเนี่ยนะฮะทำเพลงให้ผมอยู่ให้มิกช่วยทำเพลงให้อยู่ แล้วบางทีมิกหายไป3 วัน 4 วัน ขอโทษนะท่านโทษอันนี้เล่าหรือด่า ตักเตือน อีกเรื่องหนึ่งที่คนทั่วไปอาจจะนึกไม่ถึง แต่ว่ามันเป็นเรื่องเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคืองานนักดนตรีโดยเฉพาะพวกแบ็กอัพอะช่วงที่ทุกคนหยุดยาวช่วงที่ทุกคนเทศกาลกำลังเฉลิมฉลองกัน นั่นคือช่วงที่เนี่ยทำงาน ช่วงทำงานด้วย ไฮซีซั่นเลย แต่ข้อดีก็คือว่าเวลาที่ทุกคนกลับไปทำงานอย่างเช่นแบบว่า 30 31 หรือว่า 1 ช่วงปีใหม่อ่ะพวกนี้ทำงาน แต่ว่าพอวันที่ 2 3 4 5 มกราที่ทุกคนเริ่มกลับเข้าออฟฟิศนั่นคือเวลาเที่ยวของพวกเราสวนเขา คุณต้องชอบเที่ยวสวนก่อน ไม่ใช่ไม่ได้ไปเจเจนะ คุณต้องชอบแบบ สวนชาวบ้าน ที่แบบ ร้อนตัว สมมติเขาสงกรานต์กลับมาคุณไปละ19 20 21คุณสวนกลับไปเที่ยวอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยจะว่าโอเค อันนั้นข้อดี อันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสียมัน ข้อเสียคือคุณไม่สามารถไปกับแฟมิลี่ของคุณที่เขาทำงาน ใช่ เวลาปกติได้ ใช่ถูกต้อง อันนี้คือปัญหา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นเรื่องของเรทด้วย หมายความว่าช่วงอย่างเข้าดาวน์แบบวันพิเศษอ่ะ 2 เท่า คูณ เงินมันจะเยอะขึ้น แป๊บนึงคุณได้กันเท่าไหร่นะเมื่อกี้คุณบอกอะไรนะคุณได้เท่าไหร่นะเงินเท่าไหร่นะ 2 เท่า สองเท่าเหรอ 2 เท่ามันจะเป็นพวกเลทเทศกาล ตอนเลทเทศกาล แล้วมันไม่ใช่มีวันบางทีมันไม่มีงานเดียว ใช่ ไหม ใช่ครับ เคยมีใครได้มากสุดเท่าไหร่อะฝั่งเนี้ย หมายถึงไปเล่นแบ็กอัพ ต่อวัน ต่อวันใช่ไหม ใช่ เอาแบบพีคๆเลยวันนี้ผมรับ 4 งาน 4 จ็อบ มีไหม 80,000 ได้มั้ง85,000 อันนี้ 85,000มา ต่อวันเหรอ ไอ้ช่วงที่เราเองเคยเล่นวิชอยู่ปี3มั้งปี2ปี3ผมเริ่มเล่นแบ็กอัพเร็วอะไรเงี้ยครับแล้วช่วงนั้นผมจะมีแบบถืออยู่ประมาณ 3-4 วง แล้วก็ไปแทนด้วยแทนเพียรอะตอมสิงโตนำโชคเบลสุพลอะไรเงี้ย หวานเจี๊ยบ แต่ช่วงเขาดาวน์นะครับ วันหนึ่ง เป็นช่วงที่ เลยนะ แบบศิลปินจะแบบไอ้นี่ว่างไหมไอ้นั่นว่างไหมเพราะว่านักดนตรีแบบขัดกันหมดนี่ ใช่ บางที ค่ะมันจะมีช่วงนั้นยังเล่นแจ๊สอยู่ครับ มันจะเป็นเลทคูณ2มั้งไอ้ที่ทองหล่ออะไรเงี้ยแต่อันนั้นเล่นแค่ 2 เบรกก็ได้10,000แล้วก็ไปเล่นเหมือนมีคนแต่งงาน มีอีเวนต์แต่งงาน แล้วดันเป็นแจ๊สอีกมันก็แล้วก็กลับมาเล่นแบ็กอัพ2 วงตอนปีใหม่ ก็เลยแบบวันนั้น 80,000 หลังเวทีเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมนักดนตรีก็จะมาคุยกันว่าเฮ้ยวันนี้กูวิ่งได้กี่งานเว้ยใครที่วิ่งได้เยอะเนี่ยถือว่าแสดงว่าคุณใช้ได้ เอ้าขออีกนิดนึงสุดท้ายละ ต่อไปเป็นพาร์ทบั้นปลายชีวิต อย่าทำมันไปเรียกว่าพาร์ทต่อยอดดีกว่าว่าตอนนี้เขาไปถึงขนาดเล่นกลางคืนเล่นแบ็กอัพศิลปินละมันต่อยอดเลยได้ไหมอยากรู้อะว่าอาชีพนี้มันไปตรงไหนได้อีก เอาคุณไม่เห็นเหรอ นี่ไง จากที่เป็นนักดนตรีถามว่าไปไหนต่อ เอานี่ไงไอ้7 วิไงอันนี้ก็ตัวอย่างต่อยอดนะ อ้าวเหรอ เฮ้ยคุณน่ะคือตัวอย่างต่อยอดที่ดีเลยว่าคุณทำ7 วิไง เอาไปดึงทางเท่ซะแล้ว ไม่ได้ดึงเท่แต่อยากให้คนที่เรากำลังได้แนวเขาเผื่อคนเขาดูเขาจะรู้ว่าอ๋อแม่งไปได้อีกว่ะมันยังไปได้เอางี้บอกตรงเลยอาชีพนักดนตรีเนี่ยคนที่จะสามารถอยู่ในเส้นทางนี้ได้แบบยาวๆจนถึงอายุ 50-60 แบบพี่เบิร์ดธงชัยไม้อินไตเนี่ยมันมีไม่กี่คน อย่างหนึ่งคือคุณต้องเตรียมแผนสำหรับตอนที่คุณใกล้เกษียณหรืออายุมากๆแล้วไอ้ที่ทำ cover ดีๆมักจะมีเมื่อเมากาวอันนี้ถือเป็นการเหมือนแบบต่อยอดไหมหรือว่าแค่ทำมันๆอย่างเดียว มันทำเอามันนะพี่เหมือนแบบว่าผมเป็นคอนเซปต์แบบว่าใช้สิ่งที่เรียนมา แล้วที่ไม่ได้ใช้มันลง YouTube หมดเลย เพราะว่าที่เล่นแบ็กอัพก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่เรียน มันมี มา บางอย่างที่ 100% ยากมากๆ หาที่ระบาย เป็นที่ระบายตอนช่องมันเกิดตอนโควิดด้วยพี่เหมือนรวมตัวกันเมาแล้วก็อยาก cover แบบไหนก็ cover ใครแบบร้อนวิชาอะไรก็เอามาลง ก็มาลงแล้วดูในช่องก็จะมีทุกแนว มีปล่อยของทุกแบบ นี่โดยเฉพาะคนนี้ ปล่อยของทุกแบบ ไปถึงเล่น จะเต้นอีกแล้ว แต่มันก็ต่อยอดได้ครับพี่ มันก็เป็นรายได้ที่โอเค
ผมว่าเจอคนให้เยอะๆครับหมายถึงว่าไม่ใช่แค่นักดนตรีอะไรเงี้ยครับในช่วงที่มีโอกาส อันนี้คือผู้หญิง ใช่ครับ อย่าลืมจีบสาวแปลกหน้าทุกคนนะครับ แม่อะไรตัวนี้ดู เรื่องจริงเรื่องจริง อาจจะใส่ดีซะด้วย พอแล้ว จริงทั้งนั้น มันต่อไปไหนได้บ้างเช่นแบบทำโชว์ดีเรคเตอร์ใช่ไหมมันทำอะไรได้อีกบางคนก็ไปเล่นนู่นเล่นนี่มันมีอะไรไหมความเป็นสกิลนักดนตรีมันไปไหนได้อีก ผมว่าสกิลของคนจบดนตรีอะพี่ ผมว่าทำอะไรก็ได้ในวงการดนตรี ที่เกี่ยวกับเสียงวะ ที่เกี่ยวกับเสียง ที่เกี่ยวกับเสียงได้หมดเลย คุณจะไปทำโฟเล่ประกอบหนังก็ได้ อ่า คุณจะไปทำฟิล์มสกอร์ก็ได้ อ่า คุณจะไปทำมิวสิกดีเรคเตอร์ก็ได้ โชว์ดีเรคเตอร์ก็ได้ แต่ผมว่ามันเกิดจากพวกผมเรียนแจ๊สกันเป็นส่วนใหญ่ครับพี่ การเรียนแจ๊สสำหรับผมรู้สึกว่าเราไปรับทัศนคติการเล่นแจ๊สมากกว่า ที่จะเป็นแนวเพลง เพราะการเล่นแจ๊สมันก็เหมือนเป็นรูทคือเราประยุกต์กับแจ๊สไปได้กับทุกแนว ทุกการทำงานโปรดิวเซอร์ Improvise ใช่เป็นฝึ แต่ไม่ได้บอกว่าอันอื่นไม่ดีนะครับ คือมันแค่ เปิดรับ มันแค่อีกเวนึง เหมือนอันนี้ถูกบังคับให้ต้องอัดแอปเป็นพิเศษกว่าสาขาอื่น ก็เข้าใจเพราะว่าเป็นแดนเซอร์ได้ก็ถือว่าอัดแอปมาเยอะ ๆ จริง อันนี้จากหลายอย่างมาก ลุกมัน จะถอดอีกแล้วจะถอดอีกแล้ว เต้นอย่างเดียวเลย แสดงว่าถ้าคุณอะไรที่มันเกี่ยวกับหูที่เราได้ยินเสียง ใช่ มันไปได้หมดถูกไหม ไม่หมดเลยพี่ อยากให้มองว่าทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ เสียง เสียงนะครับ แต่อาจจะขอให้แบบจริงจังกับมัน แบบว่าเต็มที่กับมันเดี๋ยวมันแบบมันเห็นผลเองเลยกันครับ ถ้าแบบจะแตกไปทางไหนก็ตาม แล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลาเนาะ คือที่พี่คัทเชิญมาวันนี้คืออยากเจอมึง มาล่อมาล่อ เล่น วิธีการ เป็นเวมุกเวมุกเวมุก ท้ายสุดแล้วเวลาเราถามศิลปินเนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะเล่าได้ไม่เต็มปากเต็มคำเพราะศิลปินเขาก็แน่นอนใช่ไหมเราต้องมีภาพลักษณ์หน่อยถามนักดนตรีดีกว่าวีรกรรมอะพวกคุณน่าจะไปขึ้นเหนือล่องใต้กันมาเยอะตกเครื่องบ่อยไหมตกเครื่องบ่อยไหม ผมต้องถาม 2 ตัวนี้ครับ ผมไม่เคย มีดอกเกือบตกที่มันตลกอยู่ไปเล่นกับแก๊งบ้าน GMM TV ครับก็ไปกับพี่ปื้มนี่แหละแล้วก็มี แล้วกูรู้แล้วนะ แล้วก็มีพี่เซฟกลองอีกคนหนึ่ง เซฟกลอง ก็เป็นแก๊งเดียวกัน จานเซฟอ่ะ เขาก็เป็นแก๊งแบบเอาฮาแต่ตรงเวลามีผมเนี่ยนั่งทำโชว์เสร็จแล้วก็กลับไปนอนเอกมัยมานอนบ้านกะว่าจะไปถึงเร็วก็สรุปว่าเขาก็โทรมาตามกันบอกว่าถึงแล้วเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเลทแล้วผมบอกพี่เข้ากันไปเลยก็เปิดสปีกเกอร์แม่ผมก็อยู่แม่ผมบอกจริงๆต้องไปถึงกี่โมงเนี่ยทำไมให้แม่มาส่งตอนนี้ ผมก็บอกว่าสบายแม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้ากันไปก่อนก็เริ่มโทรมา3 4 5สายผมงงว่าทำไมถึงรอบนี้ถึงจี้เยอะก็คือผมก็เปิดกระเป๋าคอมมาพาสปอร์ตทุกคนอยู่ในกระเป๋าคอมผมใช่ ไปเมืองนอกด้วย ใช่ครับ สุดยอดเลย แต่ว่าเป็นตัวแบกครับ แบกพัดพอร์ตเพื่ แบ อน กหน้าไป โอ้ย แต่ ขนลุ ทั ก น ว่ะ ครับแต่ทัน อ๋อ ตื่ โอน เค เต้นเฉยๆแต่อันนี้ก็มีเหตุการณ์ต่างประเทศตื่นเต้นเหมือนกัน ยังไง ผมก็ตก2 รอบเหมือนกันแต่ว่าเป็นต่างประเทศทั้ง2 รอบเลย โอ้โหมันไม่ถูกนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ น้องๆรุ่นใหม่ๆ อันนี้ไม่ต้องเรียนแบบแล้วครับ อุทาหรณ์ฟังไว้ห้ามทำก็มันมีรอบหนึ่งที่ไปไม่ทันเฉยๆแต่ว่าไฟล์คือไปก่อนเล่นวันหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ก็เลยซื้อใหม่แล้วก็ไปทันวันถัดไป อ๋อสิงคโปร์ใช่ไหม ใช่สิงคโปร์ เล่นกับกู ใช่อะไรอย่างนั้น ผมก็เป็นคนตามมันนี่แหละ นึกเลยยังเสียวอยู่เลย เห็นงี้ตรงเวลามากนะเพชรตามเพื่อนๆตลอด จริง จริงเหรอ เป็นคนเดียวที่โทรมาปลุกพวกผม อย่าอวยอย่าอวยเยอะเลย เดี๋ยววันที่กูล้มอ่ะ ไม่ที่เขาตรงเวลาอยู่แล้ว ไฟล์บิน5 โมงเย็นน่ะแกไปหลับใน8 โมงเช้าแล้วหลับจะเติมแล้วเติมรอพิมพ์ทิ้งท้ายหน่อยสำหรับคนที่อยากจะกระโดดเข้าสู่วงการดนตรี ทั้งจะไปเรียน หรือจะอยากมาเล่นดนตรี แนะนำยังไง แนะนำหน่อยพวกคุณแนะนำหน่อย คนที่อยากมาเรียนดนตรี ขยันเว้ย ขยัน ขยันหมกมุ่น หนักมุ่นนะ แล้วก็ขาดไม่ได้คอนเนคชั่นครับพี่ อย่าปิดกั้น อย่าปิดกั้น การมองเห็น อย่าลดดีเรา มาร์คปิดกั้นในที่นี้คือ ปิดกั้นแนวเพลงพี่ ไม่ว่าจะแนวเพลงหรือผู้คนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าได้บทเรียนมาว่าถ้ามีปัญหากับใครจริงๆแล้ววงการเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเดี๋ยวมันจะได้วนมาเจอกัน เราจะได้เจอกันบ่อยมากกว่าที่คิดอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเล่นดนตรีหรือเข้าวงการถ้าเรียนดนตรี หรือว่ารู้จักคนที่ทำเพลงอยู่ก็สนิทกันไว้นะครับ อย่าไปมีเรื่องเลยเข้าใจไหม เข้าใจ กูอยากรู้แล้ว ยังไงมันมีเรื่องกับใคร เราเล่ง จริงๆทุกอาชีพแหละอย่าปิดกั้นไม่ปิดกั้นเป็นเรื่องที่ดี ใช่ครับ เปิดใจรับแล้วก็หนังนิ้นเบาหน่อยก็แค่อภัยกันมีอะไรก็พูดกันตรง มีอะไรเนี่ยเห็นนักดนตรีใหม่ๆก็เขาเรียกว่าอะไรนะใจดีกับเขาหน่อยไม่งั้นโตมาเวลาเด็กมันโตมาได้มันมาล้างแค้นเรา พี่บอกไอ้เซฟก่อนเลยคนแรก แล้วก็สำหรับคนอื่นที่ฝากหน่อยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยเหล่านักดนตรีครับพิมพ์มาบอกหน่อยเล่าเรื่องราวให้ฟังใต้คอมเมนต์หน่อยสิคุณเล่นมายังไงเจออะไรมาบ้างเพราะบางอย่างอาจจะคุยไม่ครอบคลุมหรืออยากให้มีภาคพิเศษยังไงพิมพ์มาบอกได้นะ อย่างพ่อเล่นอะไร เล่นหลายอย่าง
เช่น แต่คุณเข้าวงการกดไหลย้อนแล้วใช่ไหมยิน โอ้ ดี เริ่ม ด้วยนะ เร็วมากเลยไม่มี เอาเหรอ อายุน้อยกดไหลย้อน เฮ้ย อายุน้อยในโลก โอ้โห23พี่ แล้วเป็นกดไหลย้อนเหรอ เฮียกูเป็นตอน25 26